ตอนนั้นเรารีบลงบันไดกันมาที่ห้องนั่งเล่นแล้วนั่งรวมกลุ่มกันรอเวลาให้ถึงเช้าตอนนั้นประมาณเที่ยงคืนกว่าๆต่างคนต่างเงียบไม่มีใครพูดอะไรกันช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่กลัวที่สุดในชีวิตไม่คิดว่าจะมาเจออะไรแบบนี้จู่ๆพวกเราก็ได้ยินเสียงสวดมนต์อีกรอบนี้ดังกว่ารอบก่อนๆประตูกับหน้าต่างก็ค่อยๆเปิดออกเห็นเงาดำๆหลายเงาเดินอยู่รอบๆบ้านจังหวะนั้นนึกขึ้นได้ว่าพี่น้องแฝดอยู่บนห้องตั้งแต่กลับมายังไม่ได้ลงมาข้างล่างเลยเราจึงตะโกนเรียกแต่ไม่ได้ยินเสียงตอบรับใดๆเราจะปรึกษากันขึ้นไปตามกันทั้งหมดนี้แหละพวกเราทุกคนขึ้นไปตามไปเคาะหน้าห้องกันแต่พี่น้องฝาแฝดก็ไม่ยอมเปิดประตูเราหันไปมองห้องข้างๆห้องที่ล็อกกุญแจปรากฏว่าแม่กุญแจตกอยู่ที่พื้นเราก็สะกิดบอกลุงคนขับรถตู้เมื่อลุงเห็นแบบนั้นจึงเดินเข้าไปหน้าห้องแล้วเปิดประตูพอเปิดประตูเสร็จมันเป็นเหมือนห้องทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างมีกลิ่นเหม็นสาบกลิ่นซากศพลอยออกมาเรามองไปเห็นแฝดที่กำลังนั่งกรีดข้อมือตัวเองอยู่ที่มุมห้องเราพากันเข้าไปห้ามไปเอามือออกแต่เลือดไหลเยอะมากและเราได้ยินเสียงคนเปิดหน้าต่างออกพอหันไปดูเห็นแฝดน้องนั่งอยู่ขอบหน้าต่างและได้หันหน้ามาหาพวกเราแฝดน้องยิ้มให้พวกเราแต่คือรอยยิ้มของแฝดน้องฉีกไปถึงใบหูยิ้มเสร็จน้องก็กระโดดไปข้างล่างคือตอนนั้นพวกเราทำอะไรไม่ถูกมันเกิดขึ้นเร็วมากที่หัวหน้าได้บอกให้ลุงไปสตาร์ทรถจะพาฝาแฝดไปโรงพยาบาลเราช่วยกันแบกแฝดที่ลงมาข้างล่างและเราก็ไปหาแฝดน้องกันพอไปเห็นแฝดน้องเราร้องให้ก่อนเลยรู้ว่าน้องคงไม่รอดแล้วล่ะน้องตกลงมาหัวฟาดกับหินข้างล่างแต่พวกเราก็แบกเธอขึ้นรถพาไปโรงพยาบาลเราต้องเข้าตัวเมืองเพื่อไปโรงพยาบาลขณะที่กำลังเดินทางก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเอาเล็บมากรีดกระจกทั้งสองข้างได้ยินเสียงไปตลอดทางจนถึงโรงพยาบาลทุกคนต่างเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรานั่งรออยู่ที่หน้าห้องฉุกเฉินภาวนาให้ทั้งสองคนไม่เป็นอะไรในที่สุดหมอก็ออกจากห้องมาเรารีบวิ่งไปถามหมอเกี่ยวกับอาการทั้งสองคนหมอบอกว่าเสียใจด้วยไม่สามารถช่วยชีวิตทั้งสองคนไว้ได้ตอนที่หมอบอกมานั้นเราล้มทั้งยืนไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับพวกเราที่หัวหน้าก็ได้เข้ามาปลอบบอกน้องแฝดหมดกรรมแล้วเขาคงไปดีแล้วตอนนี้เรามาช่วยกันคิดวิธีบอกพ่อแม่ของน้องเขาดีกว่าไหมพอถึงตอนเช้าเราได้ไปแจ้งสถานที่เกิดเหตุแจ้งพ่อแม่ของน้องเราได้พาตำรวจไปที่พักของเราพอไปถึงเราก็ไปชี้จุดเกิดเหตุแต่ที่แปลกมากที่สุดคือรอยเลือดของน้องทั้งสองคนไม่มีเลยเราเลยพาตำรวจขึ้นไปชั้นที่2ของบนบ้านไปห้องที่เกิดเหตุปรากฏว่าห้องนั้นล็อกเหมือนเดิมทางตำรวจเลยช่วยกันพังประตูเข้าไปก็พบเหมือนสถานที่ทำพิธีกรรมมีหัวกะโหลกมีรูปปั้นต่างๆที่แปลกคือประตูล็อกได้ยังไงใครเป็นคนมาล็อกตำรวจก็ถ่ายรูปเก็บหลักฐานต่างๆตอนเย็นก็นำศพเข้ามาในกทมเพื่อบำเพ็ญกุศลเราสองคนกับหัวหน้าก็นั่งอยู่ด้วยกันในรถที่มีศพของน้องมาด้วยก่อนจะถึงกทมเราเผลอหลับไปเราได้ฝันว่าได้กลับไปที่บ้านหลังนั้นเรายืนอยู่หน้าบ้านเห็นน้องทั้งสองคนยื่นมือออกมาจากหน้าต่างเหมือนขอความช่วยเหลือแต่พี่หัวหน้าก็ปลุกเราหัวหน้าบอกมีคนโทรมาบอกว่ารถตู้ที่ลุงคนขับรถกับน้องอีกคนหนึ่งที่กำลังกลับกทมเกิดอุบัติเหตุน้องผู้ชายเสียชีวิตคาที่เกิดเหตุส่วนลุงคนขับรถอยู่ในห้อง ICU เราร้องให้อีกรอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราเรื่องนี้ยังไม่จบใช่ไหมแล้วใครที่จะต้องมาตายเป็นรายต่อไปพอถึงกทมเรากับพี่หัวหน้าได้แยกย้ายกันกลับบ้านพอเราถึงบ้านเรารีบวิ่งไปกอดแม่แล้วร้องไห้ตอนนั้นเราไม่ไหวจริงๆพอเราจะเข้าบ้านแม่ก็ทักว่าแล้วทำไมไม่เรียกเพื่อนเข้าบ้านด้วยล่ะลูกเรารีบบอกให้แม่เข้าบ้านแล้วเล่าเรื่องให้แม่ฟังทั้งหมดแม่เราตกใจถามเราว่าไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจหรือเปล่าเราก็บอกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยแค่อาศัยนอนตื่นมาก็ไปทำงานเราเลยถามว่าแม่เราควรทำยังไงดีเราไม่สบายใจเป็นอย่างมากแม่เลยบอกเดี๋ยววันเสาร์นี้จะพากลับบ้านต่างจังหวัดเดี๋ยวแม่จะพาไปหาพระวัดป่าท่าหนึ่งเราก็โอเคเราก็ทำธุระส่วนตัวเสร็จจะไปปิดหน้าต่างจะนอนห้องของเราอยู่ชั้น2อยู่ด้านหน้าสามารถมองเห็นหน้าบ้านจากหน้าต่างในขณะที่กำลังปิดหน้าต่างเราเห็นคนหลายคนเป็นเงาดำๆเดินไปมาอยู่หน้าบ้านพอกำลังจะปิดหน้าต่างคนพวกนั้นก็หันมามองที่เรารีบปิดหน้าต่างเข้านอนทันทีเราเพลียมากเลยหลับไปแล้วเราก็ได้ฝันว่าได้ไปอยู่ที่บ้านหลังนั้นได้เห็นเหตุการณ์เดิมๆซ้ำไปซ้ำมาตื่นอีกทีตอน7 โมงเช้าเราคิดไว้ว่าคืนนี้เราจะไปงานศพของน้องฝาแฝดเราเลยโทรไปชวนพี่หัวหน้าก็โอเค
เดี๋ยวเราเจอกันที่วัดพอเรามาถึงวัดเราก็บอกพี่หัวหน้าไปว่าวันเสาร์นี้เราจะกลับบ้านกับแม่จะไปหาพระวัดป่าพี่จะไปด้วยกันหรือเปล่าพี่เขาบอกไม่ไปเพราะพี่เขาจะเคลียร์งานเคลียร์ปัญหาต่างๆเราก็โอเคพอถึงเวลาสวดอภิธรรมของน้องฝาแฝดสิ่งแปลกๆก็เกิดขึ้นเสียงหมาในวัดหอนกันดังมากหอนไม่หยุดผู้คนก็พากันแตกตื่นสีหน้าพระก็ไม่ค่อยดีมีพระสงฆ์องค์หนึ่งน่าจะเป็นพระผู้ใหญ่ได้เดินไปด้านหน้าศาลาแล้วพนมมือสวดมนต์เสียงหมาหอนก็พากันหยุดแล้วก็เริ่มสวดอภิธรรมกันต่อสวดไปได้สักพักเหตุการณ์ก็ยังไม่จบอยู่ดีๆชั้นวางศพของน้องแฝดก็หักทำให้โลงศพของน้องร่วงลงพื้นฝาโลงศพก็เปิดออกเรากับพี่หัวหน้าพร้อมกับพ่อแม่ของน้องได้เดินไปหยิบฝาโลงศพเพื่อที่จะมาปิดเหมือนเดิมก่อนที่เราจะมาปิดเราได้เห็นศพของน้องเขายังไม่หลับตาศพของน้องแห้งผิวดำคือมันไม่เหมือนศพปกติทั่วไปเรารู้สึกไม่ค่อยดีกับเหตุการณ์นี้แล้วมีพระผู้ใหญ่คนเดิมได้เดินเข้ามาดูแล้วพระก็บอกว่าโยมทั้งสองที่ตายไปโดนของดำเป็นของเขมรหลังจากสวดอภิธรรมเสร็จก็แยกย้ายกับพี่หัวหน้ากลับบ้านเราต้องขับรถกลับบ้านในระหว่างที่ออกจากวัดนั้นหน้าวัดจะมีต้นไม้ใหญ่เราได้มองขึ้นไปเห็นเงาคนดำๆนั่งห้อยขาอยู่บนต้นไม้แล้วมองมาที่รถเราพยายามไม่คิดอะไรขับไปต่อพอเลี้ยวรถออกจากวัดเสร็จเราก็รีบขับกลับบ้านตอนนั้นเราได้เปิดเพลงเสียงดังพยายามข่มใจพยายามร้องเพลงพยายามทำทุกอย่างให้ไม่คิดพอเลี้ยวเข้าซอยบ้านอยู่ดีๆเสียงเพลงที่เปิดอยู่นั้นได้เปลี่ยนเป็นเสียงสวดภาษาเขมรที่เราเคยได้ยินที่บ้านหลังนั้นแล้วเราได้มองกระจกหลังเห็นเงาคนดำๆวิ่งตามรถของเรามาจังหวะนั้นไม่สนใจอะไรแล้วพอถึงบ้านเสร็จเปิดประตูรถวิ่งเข้าบ้านทันทีพอเราถึงบ้านแม่ก็รีบมาหาเรามาปลอบเราตอนนั้นเรากลายเป็นคนเสียสติพร่ำเพ้อคือทุกอย่างที่เราได้เจอเรารับมันไม่ไหวแล้วตอนนั้นอยากจะตายให้รู้แล้วรู้รอดไปแต่สิ่งที่เรียกสติขึ้นกลับมาคือเราได้เห็นคุณยายของเราเข้ามาลูบหัวเข้ามากอดเราจากนั้นเราก็จำอะไรไม่ได้เลยตื่นมาอีกทีก็เช้าแล้วเรารีบไปคุยกับแม่บอกเรากลับบ้านวันนี้กันเลยแม่ตกลงเราเลยรีบไปเก็บเสื้อผ้าต่างๆก่อนที่จะกลับบ้านต่างจังหวัดเราได้โทรศัพท์ไปบอกพี่หัวหน้าโทรไปขอร้องพี่เขาให้กลับบ้านพร้อมเราไปหาพระวัดป่าด้วยกันแต่พี่หัวหน้าก็ปฏิเสธพี่หัวหน้าจะคอยเคลียร์ปัญหาเราทำใจแล้วบอกหัวหน้าให้ดูแลตัวเองดีๆมีเรื่องอะไรให้รีบโทรศัพท์มาบอกเราจึงเดินทางกลับบ้านกับแม่มีพี่ชายลูกของป้าเป็นคนขับรถให้ประมาณ5 โมงเย็นเราแวะทานข้าวกันที่ปั๊มแห่งหนึ่งก่อนถึงตัวจังหวัดพี่ชายก็เล่าให้ฟังว่าตอนขับรถรู้สึกว่ามีอะไรกุกกักอยู่บนหลังคารถพอทานข้าวกันเสร็จเราทั้ง3 คนก็ได้ไปดูที่หลังคารถเห็นเป็นรอยเลือดสีดำๆอยู่บนหลังรถพี่ชายก็รีบล้างเลือดนั้นออกแล้วเดินทางต่อพอเข้ามาในตัวจังหวัดเราสังเกตเห็นพี่ชายมองกระจกข้างแปลกๆเราเลยถามว่ามีอะไรไหมทำไมมองกระจกแปลกๆพี่ชายบอกว่าเห็นเหมือนมีเงาอะไรตามเรามาตลอดตั้งแต่ออกจากปั๊มแล้วพี่ชายได้เห็นสิ่งผิดปกติที่ตามรถของเรามาเราจึงตัดสินใจรีบเดินทางกลับบ้านของแม่ให้เร็วที่สุดในขณะที่กำลังกลับบ้านนั้นพี่หัวหน้าได้โทรศัพท์มาหาเราพี่หัวหน้าได้บอกว่าลุงคนขับรถเสียชีวิตแล้วนะเราอึ้งพูดไม่ออกอยู่ๆน้ำตาเราก็ไหลแล้วพี่หัวหน้าบอกกับฉันว่าเหลือแค่เรา2 คนแล้วสินัทดูแลตัวเองให้ดีด้วยหลังจากวางสายเสร็จแม่ได้โทรบอกป้าที่บ้านว่ากำลังจะถึงบ้านแล้วแต่มีบางสิ่งบางอย่างตามมาให้ช่วยเรียกลุงมาดูให้หน่อยเมื่อถึงบ้านเราได้พบลุงได้ถือมีดเล็กๆไว้ในมือลุงได้ดึงปอกมีดออกตัวของมีดเล่มนั้นมีอักขระเขียนอยู่น่าจะเป็นมีดหมอลุงได้ท่องบทสวดพร้อมทั้งนำมีดกรีดไปที่พื้นแล้วบอกให้รีบเข้าบ้านทันทีที่เข้าบ้านลุงเอ่ยปากพูดกับเราว่าอีหนูเองไปทำอะไรมาพวกเขาจะมาเอาชีวิตเองเราเลยเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ลุงฟังลุงและเราให้รีบไปอาบน้ำไปทำธุระให้เสร็จแล้วขึ้นไปนอนห้องพระลุงบอกคืนนี้เขาคงจะมาเอาเองไปแน่ถ้าคืนนี้ไม่มีปัญหาอะไรพรุ่งนี้เช้าจะได้ไปหาพระท่านให้ท่านช่วยเหลือตอนนั้นทุกคนในบ้านต่างหวาดระแวงลุงได้ปิดบ้านปิดประตูปิดทุกอย่างและได้บอกกับเราว่าคืนนี้ถ้าเกิดได้ยินเสียงได้ยินอะไรผิดแปลกห้ามออกมาจากห้องพระเด็ดขาดให้อยู่ในห้องจนถึงเช้าเราได้เข้าไปอยู่ในห้องพระของลุงในห้องพระได้จุดเทียนเพื่อเป็นแสงสว่างมีกลิ่นธูปบูชาอยู่ในห้องพระนั้นทำให้เราสบายใจมากยิ่งขึ้นเราก็เลยได้นั่งสมาธิแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแต่แล้วเทียนก็ดับลงมีคนมาเคาะประตูห้องลุงบอกเราว่าห้ามเปิดเด็ดขาดเราจึงไม่ได้ไปเปิดได้แต่นั่งสวดมนต์ภาวนาอยู่หน้าหิ้งพระ
ผ่านไปสักพักหนึ่งมีคนมาทุบหน้าต่างห้องพระทุบหลายครั้งมากแต่เราก็ทำเป็นไม่ได้ยินแต่จู่ๆหน้าต่างก็เปิดออกเองเราหันไปดูเจอเงาดำๆนั่งยองๆอยู่ขอบระเบียงนั่งจ้องมองมาที่เราจากที่เงานั่งจ้องเราอยู่ที่ระเบียงเราก็ไม่สนใจนั่งหลับตาทำสมาธิต่อไปเราหลับไปตอนไหนไม่รู้มารู้สึกตัวอีกทีก็เช้าแล้วหันไปดูที่หน้าต่างเห็นแสงพระอาทิตย์จึงเปิดประตูลงไปข้างล่างเห็นแม่กับลุงได้เตรียมของกันมีดอกไม้ธูปเทียนเสื้อผ้าชุดสีขาวและผ้าดิบเรานั่งทานข้าวกันลุงก็ถามว่าเมื่อคืนเองคงเจอหนักเองรีบทำอะไรให้เสร็จแล้วไปหาพระป่าด้วยกันเราช่วยกันแบกสิ่งของต่างๆขึ้นหลังรถแล้วเดินทางวัดของท่านพระป่าอยู่ห่างจากตัวเมืองไปมากทางเข้าลำบากเป็นดินแดงตลอดทางกว่าจะถึงก็เอาเรื่องเหมือนกันพอไปถึงท่านพระป่าก็ได้เดินมาหาเราบอกให้เราไปเปลี่ยนใส่ชุดขาวหลังจากที่เปลี่ยนชุดเสร็จเราได้คุยกับพระก็เลยถามว่าที่อีกคนหนึ่งจะเป็นอะไรไหมพระท่านก็บอกว่าเองไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอกเขามีคนช่วยเหลืออยู่เองควรเป็นห่วงตัวเองดีไหมถ้าเองผ่านคืนนี้ไปไม่ได้เองก็คงได้ตามเพื่อนๆของเองไปพอพูดจบลุงได้ยกโลงศพเก่าๆมาวางแล้วบอกว่าคืนนี้เองต้องนอนในโรงศพผีตายโหงเวลาประมาณ6 โมงเย็นเราได้เข้าไปในโรงศพตัวของเราถูกพันด้วยผ้าดิบพนมมือถือดอกไม้ธูปเทียนทำเหมือนเป็นคนตายลุงก็ยกโลงของเราไปไว้ที่หนึ่งแต่ตอนนั้นไม่รู้ว่าได้ยกโลงศพไปวางที่ไหนเมื่อเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งจากเสียงที่เงียบสนิทหมาก็เริ่มหอนเสียงลมค่อยๆพลัดเข้ามาเราได้ยินเสียงคนเดินรอบๆโรงศพตอนนั้นรู้สึกกังวลจิตตกกลับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆเรารู้สึกเหมือนมีคนมานอนข้างๆโรงศพหันหน้าเข้ามาหาเราแล้วสวดภาษาเขมรใส่ในตอนนั้นพยายามตั้งสติสวดมนต์แต่ก็มีอะไรบางอย่างค่อยๆขึ้นมาอยู่บนโรงศพแล้วทุบโรงศพที่อยู่ด้านหน้าของเราเสียงทุบเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆจากเสียงทุบกลายเป็นเสียงกรีดร้องช่วงเวลานั้นเรารู้สึกเหมือนเวลาผ่านไปช้ามากได้แต่หลับตารอให้ถึงเช้าพอถึงตอนเช้าลุงก็มาเปิดโรงศพออกเราลุกขึ้นมาเห็นบริเวณรอบๆเป็นเหมือนหลุมศพเหมือนป่าช้าเราก็ไม่ถามอะไรมากต่างพากันกลับจากวัดเราได้อาบน้ำมนต์ตอนนั้นเรารู้สึกดีขึ้นรู้สึกสบายใจพระท่านได้บอกว่าเขาไม่มายุ่งกับเองแล้วล่ะเองสบายใจได้แล้วเราก็เดินทางกลับบ้านปกติไม่มีเสียงไม่มีสิ่งแปลกอะไรเกิดขึ้นกับตัวเราแล้วส่วนพี่หัวหน้านั้นเรามารู้ทีหลังว่าเขาเป็นคนมีองค์คอยช่วยเหลือปกป้องเขายังมีเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นหลังจากกลับจากวัดหลังจากที่เหตุการณ์ต่างๆได้จบลงพ่อแม่ของน้องแฝดได้มาหาเราที่บ้านได้มาบอกเราว่าฝันถึงน้องฝาแฝดในฝันแม่ของน้องแฝดได้เล่าให้ฟังว่าเห็นน้องแฝดทั้ง2 คนอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งพยายามขอความช่วยเหลือน้องฝาแฝดพยายามหนีออกมาแต่ก็หนีออกมาไม่ได้เราคงคิดว่าน้องทั้ง2ยังอยู่ที่บ้านหลังนั้นเราจึงได้ตัดสินใจกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกครั้งก่อนที่จะกลับไปบ้านหลังนั้นอีกเราได้โทรศัพท์หาเจ้าของบ้านพักแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้เราเลยหาข้อมูลต่างๆในอินเทอร์เน็ตหาข้อมูลเกี่ยวกับคดีว่ามีอะไรเกิดที่บ้านหลังนั้นหรือเปล่าแต่ก็ไม่มีข้อมูลของบ้านหลังนั้นเลยเราได้โทรหาพี่หัวหน้าเล่าเรื่องราวให้เขาฟังและได้ชวนกลับไปที่นั่นเราตกลงกันว่าจะเดินทางไปที่บ้านหลังนั้นอีกครั้งในขณะที่เรากำลังเดินทางไปบ้านหลังนั้นความรู้สึกแปลกๆได้กลับมาอีกครั้งเรา2 คนได้ไปสอบถามข้อมูลต่างๆภายในจังหวัดแต่ก็ไม่มีใครทราบข้อมูลของบ้านหลังนั้นเลยพี่หัวหน้าได้บอกว่ายังจำชาวบ้านที่เราถามทางกันตอนแรกได้ไหมเราไปถามที่นั้นกันในขณะที่เราเดินทางไปหาชาวบ้านฟ้าก็เริ่มมืดลงทุกทีบรรยากาศรอบตัวทำให้รู้สึกน่ากลัวแบบบอกไม่ถูกเราได้ตะโกนเรียกชาวบ้านอยู่นานจนมีชายแก่ๆคนหนึ่งมาเปิดประตูแล้วเดินมาหาเรา2 คนพอชายแก่ได้เห็นเราเขาก็ทำหน้าตกใจพยายามมองหาอะไรสักอย่างชายแก่ได้บอกกับเราว่าพวกเองกลับไปเถิดเองมากันที่นี่อีกทำไมชายแก่พูดเสร็จได้รีบเดินกลับเข้าบ้านแต่พวกเรา2 คนก็ยังตามไปชายแก่ได้พูดอีกว่าพวกเอง2 คนมาถามเกี่ยวกับเรื่องบ้านหลังนั้นใช่ไหมข้าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับบ้านหลังนั้นพวกเองกลับไปซะเถิดหลังจากที่คุยกับคุณลุงอยู่หน้าบ้านก็ได้เกิดลมพัดแรงได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนลอยมาตามลมคุณลุงได้บอกให้รีบเข้าบ้านก่อนมีอะไรเข้ามาคุยกันในบ้านคุณลุงทำท่าทางตกใจได้รีบวิ่งไปปิดประตูหน้าต่างพวกเราได้เข้ามาอยู่ในบ้านของลุงภายในบ้านของลุงนั้นคล้ายเป็นสำนักสงฆ์มีโต๊ะพระเครื่องมีดอกไม้บูชาเราได้นั่งพูดคุยกันเราได้ถามลุงว่า
บ้านหลังนั้นเคยมีประวัติไม่ดีหรือเปล่าลุงได้เล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนได้มีคนเขมรมาเช่าบ้านหลังนั้นอยู่อาศัยบ้านหลังนั้นทำคุณไสยมนต์ดำมีคนต่างพื้นที่เข้ามาทำคุณไสยกันเยอะแต่เกิดเรื่องไม่ดีขึ้นลุงแกเล่าให้ฟังว่าหมอสายดำคนนั้นได้ทำเกี่ยวกับพวกของต่ำพอทำไปมากๆคุณไสยที่ทำก็เข้าตัวเองวิญญาณทั้งหลายที่ถูกนำมาทำก็ไปไหนไม่ได้แต่อยู่ในบ้านหลังนั้นผู้คนที่อยู่ที่นี่ก็พากันย้ายออกไปหมดไม่มีใครกล้าอยู่ที่นี่ลุงได้เล่าอีกว่าก่อนที่พวกเองจะมาลุงได้ขับรถเข้าไปในตัวเมืองได้ผ่านบ้านหลังนั้นลุงได้เห็นผู้หญิงที่มากับเราตอนแรกยืนอยู่ที่บ้านหลังนั้นพอเสียงลุงพูดจบประตูบ้านก็ค่อยๆเปิดออกกลิ่นเหม็นเหมือนซากศพได้ลอยเข้ามาในบ้านและมีเงาดำๆรูปร่างใหญ่ยืนอยู่ที่ประตูบ้านเมื่อลุงเห็นแบบนั้นลุงได้จุดธูปที่โต๊ะพระเครื่องแล้วนั่งพนมมือสวดมนต์ลมได้พัดแรงขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ลุงสวดมนต์ไฟในบ้านลุงก็เกิดดับเหลือแต่ไฟจากแสงเทียนเสียงโหยหวนได้ดังผ่านมาตามลมพอลุงสวดมนต์จบได้เดินไปที่หน้าบ้านแล้วพูดว่าพวกมึงอยู่ที่ไหนพวกมึงกลับไปเดี๋ยวนี้อย่ามายุ่งที่ของกูเสียงลมเสียงร้องได้เงียบหายไปเหตุการณ์ได้กลับมาปกติอีกครั้งเราได้ถามลุงเกี่ยวกับผู้หญิงที่ลุงเจอที่บ้านหลังนั้นว่ามีรูปร่างลักษณะอย่างไรลุงบอกลักษณะน้องคนนั้นมาซึ่งตรงกับน้องที่นอนอยู่กับเราที่บ้านหลังนั้นเราคิดว่าใช่น้องคนนั้นจริงๆขอย้อนกลับไปตอนส่งฝาแฝดไปโรงพยาบาลน้องที่นอนกับเราได้ขอตัวกลับบ้านเพราะทนไม่ไหวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเรากับพี่หัวหน้าก็ไม่ห้ามอะไรเห็นน้องทนไม่ไหวแต่เมื่อน้องกลับไปแล้วมีข้อความส่งมาบอกพวกเราว่าพวกมึงทุกคนต้องตายตอนนั้นเรายังไม่ทราบว่าน้องคนนั้นต้องการอะไรกันแน่พอกลับไปที่กทมไปตามหาที่ห้องพักก็ไม่เจอน้องคนนั้นแล้วน้องได้กลับมาเก็บของย้ายออกไปแล้วพอถึงตอนเช้าเราเลยถามลุงว่ามีวิธีไหนที่แก้เรื่องแบบนี้ลุงบอกถ้าอยากจะช่วยจริงๆให้พาพ่อแม่ของคนที่เสียชีวิตมาหาลุงเพื่อจะได้ทำพิธีเราได้โทรไปนัดหมายพ่อแม่ให้มาทำพิธีลุงบอกให้เตรียมข้าวของเครื่องใช้ของคนตายผ้าถุงแม่กับผ้าขาวมาเพื่อประกอบพิธีพอทุกอย่างพร้อมเราเดินทางไปที่หน้าบ้านหลังนั้นแล้วเริ่มทำพิธีลุงได้เตรียมหุ่นฟางกับขันใส่น้ำมนต์วางไว้หน้าบ้านแล้วนำสิ่งของเครื่องใช้ของคนตายติดไว้ที่ตัวหุ่นฟางจากนั้นลุงก็ท่องบทสวดมนต์พอท่องเสร็จได้นำผ้าถุงแม่ไปคลุมหุ่นฟางจากนั้นนำผ้าขาวไปใส่ในขันใส่น้ำมนต์จากผ้าที่ขาวสะอาดเปลี่ยนกลายเป็นสีดำลุงบอกให้นำผ้าสีดำนี้ไปเผาในที่เผาศพของคนตายหลังจากที่ทำพิธีเสร็จเราได้เดินทางกลับมากทม.ตลอดทางที่กลับกทม.ได้ยินเสียงเหมือนคนเคาะกระจกรถได้ยินเสียงคนนั่งอยู่หลังรถแล้วเอามือทุบหลังคาก่อนที่จะถึงวัดตอนนั้นเป็นเวลากลางคืนแล้วแต่ก็ต้องทำเพราะลุงได้สั่งไว้ว่าให้เผาในคืนนี้เราได้เดินทางไปที่วัดเผาศพของน้องได้เรียกสับเปลือมาเผาเพื่อจะได้เสร็จพิธีเสียงหมาในวัดก็พากันหอนตลอดลมก็พัดแรงหลังจากทำพิธีเสร็จเสียงต่างๆก็เงียบลงเรากับพ่อแม่ของน้องได้พากันแยกย้ายกลับบ้านเรื่องราวต่างๆก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแต่เราก็เหมือนคนมีปมไม่กล้าไปค้างคืนที่ไหนไม่กล้าพูดคุยกับใครเหมือนเราอยู่ในโลกส่วนตัวของเราคนเดียว